ยอดนะครับทั้งสิ้นในส่วนของแรงงานในภาคประมงเองเนี่ยก็คือ 3,662 งานต่อไปจะเป็นในเรื่องของจังหวัดตรังนะครับเดี๋ยวสักครู่หลังจากบรรยายสรุปเสร็จก็คงจะได้นำคณะนะครับไปทีในส่วนของสปมข.และก็สอนชนเขตที่ให้เรามาดำเนินการในส่วนของแรงงานประมงนะครับในพื้นที่ของจังหวัดตรังนั้นนะครับจะแบ่งออกเป็น2 ส่วนนะครับก็คือแรงงานในของจังหวัดตรังนะครับตรงนี้เป็นในภาพของเรือประมงทั้งหมดนะครับซึ่งได้แยกออกตามขนาดของตัวเรือนะครับและก็ตัวนี้เป็นข้อมูลของท่าเรือและแพปลาในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับจากการสำรวจยอดนะครับทั้งสิ้นในส่วนของแรงงานในภาคประมงเองเนี่ยก็คือ 3,662 งานต่อไปจะเป็นในเรื่องของจังหวัดตรังนะครับที่ตั้งและการจัดหน่วยของศูนย์ไบโป้นะครับข้อมูลการทำการประมงในพื้นที่ของจังหวัดตรังหน้าที่นะครับที่ศูนย์ครับต่อไปครับตัวนี้ก็เป็นแผนที่ในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะครับตั้ง41 ตารางกิโลเมตรนะครับการปกครองแบ่งออกเป็น10 อำเภอนะครับในส่วนของเกาะนะครับที่สำคัญในพื้นที่นะครับจะมีเกาะมุกเกาะลิบงเกาะกระดานและเกาะสุกรนะครับ